ล่าฮาลโหดตอนหนี้ที่ต้องชำระละอองฝนโปรยปลายชโลมจนป่าไผ่ละแวกใกล้ไกลจูอุ้มสดใสน่ารักยิ่งไปกว่าเดิมทางเล็กเล็กคดเคี้ยวเลี้ยวขึ้นสู่เบื้องสูงบนทางเป็นดินโคลนลื่นจนยากจะเดินขณะนั้นมีลาเล็กๆตัวหนึ่งกำลังหย่อย่างขึ้นไปตามทางคดเคี้ยวนี้เปลี่ยนโซ่ทงอดไม่ได้ต้องขบคิดครั้งนี้หลังจากพบซ้อเหลากับเอ้งเหมยแล้วจะต้องใช้ชีวิตอันสุขสงบสักช่วงหนึ่งไม่ออกไปต่อแย่หาเรื่องราวทางภายนอกอีกแล้วลาน้อยเดินไปตามป่าไผ่ไม่หยุดยั้งเปลี่ยนโซ่ทงมองดูภาพเบื้องหน้าแล้วจะพิ้วกายลงจากหลังลาเปลี่ยนโซ่ทงล้วงเงินขึ้นพวงหนึ่งห้อยไปบนคอลาน้อยจึงหันหัวเดินลงไปตามทางที่ผ่านมาโดยไม่เคยหยุดเท้าอีกเลยที่แท้ลาน้อยตัวนี้ได้ผ่านการฝึกจนเคยชินซึ่งทางของมันมีเพียงสายนี้แห่งเดียวเมื่อถึงปลายทางแม้จะตีมันจนตายมันก็ไม่ยอมเดินมากกว่านี้อีกสักก้าวหนึ่งเปลี่ยนโซ่โท้งสลัดน้ำฝนบนเสื้อน้ำมันจำเป็นต้องเดินเท้าไปอีกช่วงทางหนึ่งฝ่าป่าไผ่แห่งนี้แล้วเห็นที่เบื้องหน้ามีม้าเร็ว2 ตัวพุ่งมาดั่งเหินบินบนทางแคบเยี่ยงนี้ขี่เพียงลำพังก็ยากอยู่แล้วฝ่ายตรงข้ามถึงกับขี่เคียงคู่มาด้วยฝีเท้ารวดเร็วนับว่าใจกล้าเป็นยิ่งนักเปลี่ยนโซ่โท้งต้องตระหนกขึ้นเฮือกหนึ่งเมื่อเงยหน้ามองเห็นผู้ขับขี่บนม้าทั้งสองล้วนเป็นหลวงจีนครองจีวรสีน้ำตาลนอนศีรษะของหลวงจีนทั้งสองสวมกุ้ยเล่ยปีกใหญ่ทรงอกมีรูปประคำสายยาวห่อตะบึงม้าคู่ขาบนทางที่แฉะด้วยโกลนตมจนสุดฝีเพียงชั่วพริบตาได้พากันมาถึงเบื้องหน้าเปลี่ยนโซ่โท้ง2 ม้าพันเห็นทางเบื้องหน้ามีคนต่างหยุดยกขาหน้าขึ้นซอยกลางอากาศส่งเสียงร้องยาวกังวาน2 ลุงจีนคล้ายด่างรีบเร่งเดินทางไม่ทันระวังว่าบนถนนมีคนเดินอยู่เมื่อเป็นเช่นนั้นจึงแทบถูกสลัดหลุดตกจากอานไปหนึ่งในจำนวนนั้นยิ่งส่งเสียงร้องด้วยความแตกตื่นถลายเลื่อนลงจากอานไปครึ่งตัวเท้าซ้ายเหยียบไปบนโคลนสีเหลืองจนเลอะเทอะจึงคำรามด้วยโทสะพอเงยหน้ามาเห็นเปลี่ยนโซ่โท้งประจานอยู่พอดีจึงแผ่คำรามไปโอ้บาชาติชั่วในตาบอดแล้วหรือไรพร้อมกันนั้นสวัสดแส้ม้าฟาดขวับเข้าใส่หน้าเปลี่ยนโซ่โท้งทันทีเปลี่ยนโซ่โท้งขวดคิ้วแนบแน่นตวัดมือขวาคว้าปลายแส้ม้าของลุงจีนไว้อย่างง่ายดายเปลี่ยนโซ่โท้งไม่ปรารถนาต่อแย่หาเรื่องแต่พฤติการที่คล้ายโจรร้ายของฝ่ายตรงข้ามเปลี่ยนโซ่โท้งไหนเลยจะไม่สนใจได้คิดไปถึงในโลกจะมีคนชั่วร้ายอยู่ทุกที่ทุกทางกระทั่งหลวงจีนที่สละกิเลสยังเป็นถึงเช่นนี้ได้ดังนั้นแค่หัวล้อแล้วกล่าวไปหลวงจีนอย่าได้ก้าวร้าวมือขวาสะบัดเบาๆเพียงใช้กำลัง3 ส่วนหลวงจีนรูปนั้นก็ไม่อาจต่อต้านขัดขืนร่างสูงใหญ่ร่วงลงจากหลังม้าไปทันทีเสียงโครมพร้อมกับโคลนกระจายเท้าทั้งสองจมอยู่ในโคลนเฉิดแฉะกุยเล่ยที่สวมก็หลุดกระเด็นศีรษะล้านเลี่ยนมีโคลนแปดเปื้อนจนเต็มมันแผ่สุดเสียงแล้วตวาดด่าเรราชานแลเห็นหลวงจีนวัยการเบียดกายไปที่หลังม้ากระชากดาบออกมาจากอ่านเล่มหนึ่งโถมปราดก็ใส่ด้วยตาแดงฉานสะบัดดาบคู่มือฟันฉับลงอย่างอำมหิตดุร้ายเปลี่ยนโซ่โท้งไหนเลยจะแยแสต่อฝีมือต่ำต้อยนี้ยามนั้นเบี่ยงกายเล็กน้อยดาบหลวงจีนก็ฟันพลาดผิดแลเห็นเปลี่ยนโซ่โท้งสะบัดมือเบาๆดีไปบนดาบหลวงจีนเสียงเปลืองดังสนั่นหลวงจีนรูปนั้นแผ่ร้องโอดโอยจนโหยหวนดาบคู่มือร่วงกระเด็นลงไปในโคลนอีกหลวงจีนรูปนั้นหันขวับกลับมาตบ2 มือตะกุยใส่หน้าเปลี่ยนโซ่โท้งแต่ทว่าเปลี่ยนโซ่โท้งเพียงยก2 นิ้วขึ้นเล็กน้อยใช้วิชาจี้จุดฝ่าอากาศจี้หลวงจีนจนแน่วนิ่งอยู่ในบัดดลหลวงจีนรูปหนึ่งไม่เห็นสภาพทราบดีว่าผู้มาเป็นยอดฝีมือร้ายกาจจึงร้องสรรเสริญพระพุทธคุณบนหลังม้าแล้วกล่าวโอมานิตัสสะประสบท่านนั้นโปรดไว้ไมตรีมีวาจาว่ากล่าวโดยดีได้เปลี่ยนโซ่โท้งแค่หัวเราะกล่าวหลวงจีนที่ไม่ถือเหตุผลอันร้ายกาจท่านทั้งสองห่อตะบึงอยู่บนทางเล็กต่างห่อเหินไม่เห็นชีวิตผู้คนเดินทางมีความหมายเลยหรือไรหลวงจีนผู้อยู่บนหลังม้าหน้าแปรเปลี่ยนไปวูบกระโดดลงแล้วกล่าวด้วยโทสะไปว่าพวกเรามาจากวัดเสียวลิมยี่ใต้ประสบท่านควรจะเคยได้ยินกิตติศัพท์บ้างกระมังว่าจาประโยคนี้กลับทำให้เปลี่ยนโซ่โท้งต้องงุนงงไปวูบหนึ่งจึงแค่ว่าล่อกล่าววัดเสียวลิมยี่ภาคใต้แล้วจะเป็นไรหรือหลวงจีนรูปน้ำกล่าวเสียงกระด้างกระเย็นชาโอ
ประสงค์พวกเราไม่ปรารถนาคุกคามทำร้ายท่านยังคงรีบคลายจุดให้แก่ซื้อตีเราโดยด่วนควรทราบไว้วัดเสียลำยี่ของพวกเราไม่ใช่ตอแยได้ง่ายได้เปลี่ยนโซทงหัวเราะเสียงกังวานแล้วกล่าวห้ามมีใต้ซื้ออันเป็นเจ้าว่าของวัดท่านเราก็ยังเผชิญมาแล้วนับว่ามีอาจารย์เยี่ยงนั้นก็ต้องมีสิทธิ์เยี่ยงนี้จริงๆแต่ถ้าว่าเห็นแก่หน้าซื้อแปะที่น่าเวทนาของพวกท่านเราจะปล่อยให้พวกท่านผ่านไปสักคราครั้งหน้าหากตกอยู่กับมือเราเมื่อใดจะไม่มีความเกรงใจดังนี้อีกแล้วจบคำสะบัดมือขวากรีดไปด้านนอกเบาๆหลูจีนที่ยืนตัวแข็งบนโขนพันกายสายงนเงินไอโคกอยู่ครู่หนึ่งก็สามารถเคลื่อนไหวได้อีกหลวงจีนรูปนั้นถูกคลายจุดแล้วคล้ายสำนึกถึงความร้ายกาจของฝ่ายตรงข้ามจึงถึงตาจับจ้องมองเปลี่ยนโซ่ทงด้วยความงุนงงไม่ทราบจะหลบหน้าหนีหรือถมเข้าจู่โจมอีกครั้งหลวงจีนรูปหนึ่งกลับกล่าวด้วยสีหน้าที่ซีดขาวมาโศกน้ำยิ่งใหญ่ของท่านคือเปลี่ยนโซ่ทงหัวเราะแล้วสวนคำเมื่อพวกท่านกลับถึงวัดช่วยถามถ่ายหลวงจีนห้ามอิดเพียงเอ่ยถึงคนที่ริมน้ำเชิงเขาผู้ซัวท่านก็รู้จักเองหลวงจีนรูปนั้นร้องอุทานสุดเสียงร้องพุ่งขึ้นว่าเช่นนี้หมายความว่าท่านคืออ้างซั่วกีมีเปลี่ยนโซ่ทงหรือเปลี่ยนโซ่ทงงอนๆวูบจึงถามท่านทราบได้อย่างไรกันเด้อหลวงจีนรูปนั้นประนมมือแล้วกล่าวเช่นนี้เป็นว่าพวกอาตมาก้าวร้าวล่วงเกินมากไปแล้วเปลี่ยนโซ่ทงกำลังสงสัยไม่เข้าใจก็เห็นหลวงจีนรูปนั้นล้วงเทียบเชิญสีแดงฉานออกมาจากอกจีวรสืบเท้าเข้ากล่าวอาตมาทั้งสองมาครานี้เพราะต้องการส่งเทียบให้แก่ประสบท่านเท่านั้นมิคาดวนเวียนอยู่บนเขาเป็นเวลาเนิ่นนานยังหาสารที่พำนักของประสบท่านไม่พบเยี่ยงนี้นับว่าบังเอิญจนประจวบเหมาะจริงๆเปลี่ยนโซ่ทงต้องรอบตระหนกเล็กน้อยรีบรับเทียบมากลางออกเห็นบนเทียบแดงมีอักษรเขียนไว้ว่าเทียบฉลองวาระ100 ปีของวัดเสริมยี่ภาคใต้เปลี่ยนโซ่ทงรู้อยู่แก่ใจทันทียิ้มหยามเล็กน้อยแล้วจึงเปิดเทียบออกเห็นภายในเป็นอักษรสีทองเขียนไว้เที่ยงวันแรม2 ค่ำเดือน 6ขอเชิญร่วมรับประทานอาหารและที่นามผู้เชิญทางท้ายเทียบถึงกับเขียนว่าสิทธิรุ่นที่3ของศิลป์ยี่ให้คงเปลี่ยนโซ่ทงเมื่ออ่านเทียบนั้นแล้วต้องฉุกใจคิดเพราะอักษรแถวสุดท้ายในเทียบสร้างความหวั่นไหวจนต้องอ่านเบาๆให้คงเจียงเล่าหรือในความทรงจำเปลี่ยนโซ่ทงหลวงจีนฉลารูปนี้ใครถูกลืมไปมากหลายแล้วเพียงทราบว่ามีบุคคลนามนี้อยู่และเป็นผู้ที่มีความร้ายกาจอย่างยิ่งด้วยดังนั้นเองเก็บเทียบไว้ในอกเสื้อแล้วกล่าวยิ้มแย้มเราทราบแล้วเมื่อถึงเวลาต้องไปตามกำหนดแน่นอนหลวงจีนทั้งสองมีสีหน้าปิติยินดีต่างเหลือบตามองกันแวบหนึ่งแล้วกระโดดขึ้นหลังม้าประนมมืออำลาเปลี่ยนโซ่ทงลงแท้ห้อม้าไปอย่างรวดเร็วเมื่อหลวงจีนทั้งสองรับตาเปลี่ยนโซ่ทงกลับยิ่งคิดมีความอัดอั้นกังวลจนต้องแค้นหัวเราะคำหนึ่งขึ้นเปลี่ยนโซ่ทงเปลี่ยนโซ่ทงครั้งนี้เจ้านับว่าต้องมีอันตรายมากกว่าโชคช่วยแล้วมุ่งหน้าขึ้นเขาต่อไปที่ด้านหลังป่าเหมยเห็นตึกศิลาอยู่ภายในคอกม้าข้างตึกมีม้า2 ดำ 1 ขาวผูกไว้3 ตัวกำลังชูคอร้องเสียงโหยหวนเปลี่ยนโซ่ทงรู้สึกอบอุ่นใจยังบอกไม่ถูกทราบว่าซ้อเหลาเอ้งเหมยบ่าวบ้ายต่างอยู่ในบ้านไม่ได้พบหน้ากันนานสักครู่เห็นทีต้องคลึกคลื้นไม่น้อยคิดแล้วรีบเร่งฝีเท้าปราดไปหน้าประตูกลับเห็นประตู2 บานเพียงปิดแง้มไว้เท่านั้นขณะจะเคาะประตูกลับบังเอิญเหลือบเห็นของสิ่งหนึ่งจึงตกใจจนสะดุ้งเฮือกสายตาเปลี่ยนโซ่ทงจับนิ่งอยู่บนธง3 เหลี่ยมสีแดงผืนเล็กๆแนวนิ่งธงน้อยผืนนี้ปักอยู่บนกรอบประตูพอดีเปลี่ยนโซ่ทงตระหนกเป็นยิ่งนักพันนึกถึงเรื่องหนึ่งมาได้ยามนั้นรีบถอนธงผืนน้อยลงมาเห็นผืนธงสร้างขึ้นจากผ้าปอแดงฉานคล้ายฉโลมไว้ด้วยโลหิตและมีกลิ่นข่าวอยู่เล็กน้อยเปลี่ยนโซ่ทงสำนึกได้ด้วยวัยปัญญานี่เป็นลางสังหรณ์อันอัปมงคลดังนั้นปราประตูโครมจนเปิดกลับเห็นในห้องไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆจึงร้องเรียกไปซ้อเหลาซ้อเหลาในห้องไม่มีเสียงขานเปลี่ยนโซ่ทงจึงพุ่งปราดเข้าไปเห็นโต๊ะเก้าอี้ภายในวุ่นวายยุ่งเหยิงเปลี่ยนโซ่ทงจึงส่งเสียงร้องดังๆขึ้นอีกครั้งซ้อโกเนียซ้อโกเนียยังคงไม่มีเสียงขานรับเปลี่ยนโซ่ทงจึงต้องรำพึงกับตัวเองประหลาดแท้หรือทั้งสองไม่ได้อยู่ที่นี้แล้วคิดพลางเดินไปอีกหลายก้าวตอนนี้กลับได้ยินเสียงอู้อี้แว่วมาจากห้องทางด้านข้าง
รีบเดินเข้าไปเห็นประตูถูกยกพิงไว้จึงเตะกระเด็นออกแต่ภาพเบื้องหน้ากลับสร้างความตื่นตกใจใหญ่หลวงยิ่งเปลี่ยนโซทงเห็นคนนี้ผู้หนึ่งถูกมัดมือไว้ไพล่หลังแขวนไว้อยู่บนขื่อกลางห้องเปลี่ยนโซทงงุนงงวูบจึงร้องพ่งไปผู้ใดหรือคนผู้นั้นส่งเสียงอ้อแอมาร่างบนเชือกสั่นกระตุกไปวูบเปลี่ยนโซทงต้องร้องอ้อขึ้นสุดเสียงทันทีเราจำได้แล้วว่าผู้นี้เป็นใครจึงเจ็บแปลบจนจับใจรีบปาดเข้าไปแหวกผมออกจากหน้าคนผู้นั้นพบเห็นเป็นบ่าวบ้ายชุนเม้งจริงๆใบหน้าชุนเม้งตอนนี้เป็นสีม่วงคล้ำตาทั้งสองคล้ายไม่มีเรี่ยวแรงพอจะลืมขึ้นอีกเปลี่ยนโซทงสะบัดมือฝ่าอากาศตัดเชือกที่ผูกร่างชุนเม้งขาดเป็น2 ท่อนจนร่วงหล่นลงมาเปลี่ยนโซทงรีบเข้ารับแล้วแก้ไขเชือกให้บ่าวบ้ายมีทีท่าว่าถูกผูกแขวนมานานเกินไปเหลือแต่ในตา2 ข้างเท่านั้นที่พอจะลืมมองหนูไหนรักนอกจากนั้นทุกส่วนสัตว์ของร่างกายไม่อาจเคลื่อนไหวเพียงส่งเสียงอ้อแออันแผ่วเบามาเท่านั้นเปลี่ยนโซ่ทงขุนแค้นจนได้เขียวคล้ำสภาพของบ่าวบ้ายสร้างความเจ็บปวดใจแทบต้องหลั่งน้ำตาด้วยความเวทนาบ่าวบ้ายชุนเม้งนี้เป็นเด็กที่ถูกทอดทิ้งตั้งแต่ยังแบเบาะรับความทุกข์ยากทรมานนานับประการภายหลังถูกเปลี่ยนโซ่ทงพบเห็นเพราะมีรูปกายและส่วนสัตว์ที่ไม่เลวจึงพากลับมาบนผาเซียนเฮียนเนี่ยถ่ายทอดวิชาฝีมือให้ด้วยความรักแต่บ่าวบ้ายนับจากติดตามตนก็ไม่เคยได้รับความสุขสงบแม้แต่น้อยหลังจากหนีรอดพยานตรายจากเกาะเชียเซงเต้ามาแล้วยังต้องถูกทรมานเยี่ยงนี้อีกดังนั้นขุนแค้นจนขบกรามดังเกราะล้วงขวดใบน้อยออกมาเทยายัดเข้าไปในปากบ่าวบ้ายเม็ดหนึ่งบ่าวบ้ายคล้ายรู้ตัวว่านายรักมาแล้วปันตะเกียกตะกายจะลุกขึ้นนั่งเปลี่ยนโซ่ทงรีบโบกมือห้ามปรามไว้เจ้าไม่ต้องรีบร้อนไปพักผ่อนอีกครู่ค่อยว่ากล่าวกันพลางเงยหน้าอุ้มมันขึ้นไว้บนเตียงตัวหนึ่งในตาของบ่าวบ้ายมีหยาดน้ำไหลออกมา2 สายจนครู่ใหญ่เปลี่ยนโซ่ทงไม่อาจอดกลั้นใจต่อไปได้อีกแล้วจึงถามเป็นฝีมือของหลงจีนทั้ง2 คนเมื่อครู่หรือบ่าวบ้ายสั่นศีรษะร้องอ้อแอขึ้น2 ครายกมือกรีดทำท่าไม่หยุดยั้งเปลี่ยนโซ่ทงกับบ่าวบ้ายอยู่ด้วยกันมานานปีจนสามารถเข้าใจความหมายของมันได้เมื่อเห็นต้องตื่นเต้นจนร้องโพ่งขึ้นเจ้าหมายความว่าซ้อเหลาบ่าวบ้ายยกมือกรีดไปที่ลำคอแลบลิ้นออกมาให้ยาวเปลี่ยนโซ่ทงร้องโอดโอยสุดเสียงตระหนกจนแทบตกลงจากเตียงรีบคว้ามือบ่าวบ้ายบีบไว้แนบแน่นร้องว่าเจ้าหมายความว่าซ้อเหลาตายแล้วหรือชุนเม้งปริมในตากรีดน้ำตาออกมาเป็นเส้นสายโผล่ศีรษะทีเร็วพร้อมทั้งส่งเสียงร้องด้วยความเศร้าเสียใจเปลี่ยนโซ่ทงพันรู้สึกเย็นว่าไปทั่วตัวประกายทองขึ้นที่ดวงตาระยิบระยับคิดไม่ถึงตนที่มาช้าไปเพียงเล็กน้อยซ้อเหลากลับต้องสูญเสียชีวิตบิดากับบุตรีทั้ง2มีพระคุณต่อตนยิ่งใหญ่ไพศาลบัดนี้ยังไม่ได้ทดแทนพระคุณถึงกับต้องจากกันตลอดกาลนานไหนเลยไม่เป็นที่เจ็บช้ำเสียใจของผู้คนได้ขณะนั้นเปลี่ยนโซ่ทงหน้าซีขาวตัวสั่นระลิกจนอีกเนิ่นนานให้หลังจึงแค่หัวเราะกล่าวว่าเอ้งเหมยเล่าบ่าวบ้ายยกมือกรีดทำท่าและยังจะผุดลุกขึ้นมานั่งเปลี่ยนโซ่ทงประคองมันขึ้นนั่งพลางกล่าวสืบไปเจ้าหมายความว่าเอ้งเหมยถูกผู้มันฆ่าตัวไปหรือบ่าวบ้ายโผล่ศีรษะทีเร็วเปลี่ยนโซ่ทงถอนใจกำหมัดกัดฟันกล่าวขึ้นเรื่องนี้เกิดขึ้นนานเท่าใดแล้วหรือบ่าวบ้ายยกมือกรีดทำท่าเปลี่ยนโซ่ทงเค้นเสียงขึ้นว่า3 วันหรือเจ้าถูกพวกมันผูกแขวนไว้เป็นเวลา3 วัน 3 คืนแล้วบ่าวบ้ายโผล่ศีรษะหยาดน้ำตาได้ไหลหลั่งลงมาอีกคราเปลี่ยนโซ่ทงยกมือตบไหล่มันเบาๆแล้วกล่าวเจ้าพักผ่อนให้สงบเราไปจัดหาของกินแก่เจ้าเองบ่าวบ้ายยกมือโบกขวักไขว่เปลี่ยนโซ่ทงเข้าใจความหมายของมันดีจึงแค่หัวเราะกล่าวไปเจ้าไม่ต้องรุ่มร้อนเราต้องสามารถหาซอโกนี้คืนมาได้เด็ดขาดและยังล้างแค้นแทนซ้อเหลาด้วยท่านเสียชีวิตอย่างน่าหนาดเกินไปกล่าวพางเดินเข้าห้องครัวหาอาหารเล็กน้อยต้มน้ำอีกกาใหญ่บ่าวบ้ายที่ถูกผูกแขวน3 วัน 3 คืนดีที่ร่างกายแข็งแรงกลับไม่ได้บอบช้ำบาดเจ็บเพียงอดอยากจนย่ำแย่เท่านั้นเปลี่ยนโซ่ทงไม่อาจให้มันกินมากเกินไป
เพียงกินครึ่งท้องเท่านั้นเมื่อได้รับทานอาหารแล้วรู้สึกสีหน้ามันดีกว่าเดิมมากหลายเปลี่ยนโซ่ทงมีเบาะแสพอจะสืบสาวอยู่บ้างเพียงถามบ่าวใบ้ไม่อาจที่จะเข้าใจกระจ่างทุกเรื่องราวทราบแต่การทำท่าของบ่าวใบ้ว่าผู้มารังแกเป็นชายชราคนหนึ่งแน่นอนปีนโซทงย่อมไม่อาจที่จะคิดได้ชายชรานั้นคือตัวชิวส์แขนามซอเชียเชียเนื่องเพราะมีแต่ซอเชียเชียเท่านั้นจึงมีความมาคาดแค้นกับซ้อเหลาลึกซึ้งเปลี่ยนโซทงหวนนึกถึงซ้อเหลากับบุตรีที่เคยช่วยเหลือตนมาหลายครั้งคราและยังเคยมีคำมั่นสัญญาร่วมกันต่อต้านศัตรูแต่บัดนี้ถึงกับเสียชีวิตไปแล้วตนหากไม่สามารถฆ่าแชชิวแขซอเชียเชียชิงเอิ้งเหมยจากเนื้อมือมันกลับมาไหนเลยจะแบกหน้าเป็นผู้คนได้อย่างไรกันด้วยนึกถึงความนี้รอบตกลงปลงใจแน่วแน่ปลอบโยนแก่บ่าวใบ้ชุนเม้งไปอีกพักใหญ่ชุนเม้งมีทีท่าเด็ดเหนื่อยระหยอย่างยิ่งไม่นานก็หลับไหลไปเปลี่ยนโซ่ท้องขบคิดด้วยความเจ็บแค้นเป็นครู่ใหญ่เดินดูรอบๆห้องจนละเอียดพบเห็นในห้องนอนมีเลือดอยู่หย่อมหนึ่งคิดได้ว่าน่าต้องเป็นเลือดของซ้อเหลาแน่นอนเปลี่ยนโซ่ท้องเดินไปอีกห้องหนึ่งด้านเป็นห้องส่วนตัวของเอ้งเหมยเห็นที่นอนหมอนมุ้งยังคงเรียบร้อยดังเดิมที่พิกลยิ่งคือตะเกียงน้ำมันของบนโต๊ะยังคงสุกสว่างอยู่เป็นที่ทราบได้ตอนเกิดเรื่องต้องเป็นยามราตรีบนโต๊ะมีกระดาษผู้กันวางเรียบร้อยเปลี่ยนโซ่ท้องเดินเข้าไปพบเห็นเป็นโกเนี้ยกำลังหัดคัดลายมือนั่นเองได้เห็นอักษรนึกถึงคนเปลี่ยนโซ่ท้องผันนึกถึงท่าทีของโกเนี้ยตอนหัดเขียนลายมืออยู่ใต้แสงไฟมิทราบเป็นอย่างไรเปลี่ยนโซ่ท้องพันเกิดน้ำใจไมตรีต่อนางขึ้นจนลึกซึ้งหนักแน่นต้องยืนตะลึงลานอยู่หน้าโต๊ะเป็นเวลาเนิ่นนานให้หลังระบายลมจับปากยาวๆเก็บกระดาษผู้การของโกเนี้ยไว้เป่าตะเกียงให้ดับแล้วก็รุ่นคิดขึ้นแชชิวแขซอเชียเชียไม่ทราบว่ากล้าตัวเองเหมยไปที่ใดแล้วในเมื่อมันฆ่าซ้อเหลาทิ้งเหตุไหนจึงต้องฉุดกล้าที่ดาซ้อเหลาไปแล้วมีจุดประสงค์อันใดกันคิดถึงตอนนี้ยิ่งรุ่มร้อนจนกระวนกระวายไปกว่าเดิมขณะนั้นเดินออกจากห้องมาที่ลานบ้านพบเห็นกิ่งท้อใบไผ่ในบริเวณร่วงเกินกลาดแสดงไม่ได้รับการปัดกวาดมาหลายวันอยู่จิตใจเปลี่ยนโซ่ทงในตอนนี้นับว่าขุ่นแค้นจนถึงขีดสุดจริงๆระลอกแรกไม่ทันสงบระลอกหลังทยอยซ้ำเข้ามาอีกรู้สึกว่าตนไม่อาจโจดกล้านต่อไปได้แล้ววิธีจัดการกับศัตรูมีแต่ใช้ระบบฟันต่อฟันเท่านั้นลองคิดดูเมื่อกราครั้งก่อนหากพี่เชษตนออมมือไว้ไมตรีไหนเลยจะเหลือชีวิตแช่ชิวแขซอเชี่ยถึงบัดนี้ย่อมไม่มีเหตุการณ์ของวันนี้เกิดขึ้นเช่นกันดวงตาเปลี่ยนโซ่ท้องตอนนี้เป็นประกายอำมหิตจนโชดชั่วขณะจะหันกายกลับห้องยามบังเอิญพบเห็นเปลือกไม้ต้นใหญ่ที่เบื้องหน้าคล้ายมีรอยดาบฟันอยู่ลึกยิ่งเปลี่ยนโซ่ท้องเป็นคนมีใจละเอียดอ่อนไม่ว่าเป็นเรื่องราวใดขอเพียงผ่านการพิจารณาละเอียดแล้วต้องสามารถสืบสาวความใดออกมาได้บ้างดังนั้นรีบเดินไปที่ต้นไม้ใหญ่เพ่งตาดูอยู่เป็นครู่หนึ่งจึงเข้าใจได้ในบัดดลที่แท้รอยดาบเหล่านั้นเป็นคนจงใจกรีดเอาไว้เมื่อพิจารณาโดยละเอียดถึงกับปฏิปต่อไปดังสอนหลายตัวทงบิดาตายเราถูกโจรคุมตัวไปแชเสียรีบช่วยเราที่ข้างยังสลักอักษรคำว่าเหมยตัวหนึ่งเปลี่ยนโซ่ทงเลื่อนลมพุ่งพล่านจนดานเดือดทั่วทั้งตัวทันทีแน่ใจว่านี่ต้องเป็นเอ้งเหมยโลลานขีดเขียนไว้หลังจากถูกฆ่าตัวออกไปเมื่อเห็นถึงความนี้เปลี่ยนโซ่ทงไม่อาจที่จะรอคอยต่อไปได้แม้แต่ชั่วครู่ชั่วยามดังนั้นรีบปาดเข้าไปในห้องเห็นบ่าวใบ้ยังคงหลับไหลสนิทเปลี่ยนโซ่ท้องความจริงจะปลุกมันขึ้นให้ร่วมทางเป็นด้วยกันแต่ทว่าบ่าวใบ้ถูกแขวน3 วัน 3 คืนร่างกายอ่อนล้าระหยไหนเลยจะตรากตรำเดินทางอย่างเร่งร้อนกับตนได้อีกยามนั้นใกล้ครวญอยู่ครู่หนึ่งจึงทิ้งเงินไว้ให้2 ตำลึงจดหมายฉบับหนึ่งเขียนบอกไว้ว่าตนไปล้างแค้นให้แก่ซ้อเหลาสร้างมันอยู่ในที่นี้ต่อไปโดยสุขสงบเมื่อทุกสรรพสิ่งเรียบร้อยย่อมจะกลับมารับมันไปเองทุกสิ่งเสร็จสิ้นแล้วเปลี่ยนโซ่ทงรีบวิ่งออกจากห้องเลือกม้าสีขาวในคอกได้ตัวหนึ่งม้าขาวตัวนี้เมื่อการก่อนเป็นม้าคู่ขาวเอ้งเหมยอดน้ำหญ้าอยู่ในคอกมาเป็นเวลา3 วัน
จนหิวโหยย่ำแย่ไปเช่นกันเปลี่ยนโซ่ทงจูงมันออกมาป้อนหญ้าน้ำอย่างทนุถนอมให้มันพักผ่อนอีกครู่หนึ่งจึงขึ้นม้าห่อออกไปเรื่องนี้นับว่าเร่งร้อนอย่างยิ่งแล้วเรื่องเพราะยังต้องไปเผชิญกับให้คงเจียงเล่ากำหนดนัดแรม2 ค่ำเดือน 6ห่างจากวันนี้เพียงเวลา2 เดือนครึ่งเท่านั้นเองช่วงเวลานี้ไปช่วยซ้อเอ้งเหมยจากแชเซียแล้วยังต้องรีบเร่งไปตามกำหนดนัดในเสียวลิ่มภาคใต้ระยะของ2 จุดหมายห่างกันเป็นเส้นทางหลายพันลี้เพียงไปมาก็ต้องกินเวลากว่า2 เดือนไปแล้วดังนั้นเปลี่ยนโซ่ทงต้องรีบเร่งให้เร็วที่สุดไล่พวกมันให้ทันในระหว่างทางจึงจะได้เรื่องเพราะเปลี่ยนโซ่ทงทราบดีแชชิวแกะเพิ่งจะไปได้ไม่เกิน3 วันและตามรายทางยังต้องคุมตัวเอ้งเหมยย่อมไม่อาจเดินทางได้เร็วเท่าใดนักดังนั้นหากตนเร่งม้าเร็วกว่าปกติอาจบางทีสามารถไล่ทันก็ได้เปลี่ยนโซ่ทงห่อม้าตลอดทางโดยไม่ยอมพักผ่อนท่องน้ำข้ามลำธารบุกป่าฝ่าเขาด้วยความลำบากตรากตรำยิ่งวันนี้เรือได้ผ่านบูสวยครานั่งอยู่บนเรือจับตามองดูคฤหาสน์ให้เทียนเปียกเอี้ยที่เห็นอยู่ทางปากน้ำช่องแคบบูสัวแต่ไกลในใจกลับบังเกิดความรันทดหดหู่ยังบอกไม่ถูกขึ้นเปลี่ยนโซ่ทงก้มหน้าต่ำดึงปีกหมวกหลุบลงโดยจงใจไม่ให้พวกศิษย์อ้างอิงใส่มึงจำตนได้หลายปีที่ผ่านตนนับว่าได้เพาะศัตรูคู่แค้นในวงพวกนักเลงไว้มากหลายเกินไปจริงๆเปลี่ยนโซ่ทงอดไม่ได้ต้องคิดพาดพิงไปถึงเชียเถยโกเนียนางบัดนี้ไม่ทราบเป็นอย่างไรแล้วโกเนียนางนี้ใกล้ด่างมีน้ำใจต่อตนจนลึกซึ้งยิ่งช่วยเหลือตนมาหลายครั้งครารู้จักความผิดชอบชั่วดีและคุณธรรมอันสูงส่งนับเป็นดารณีที่มีจิตใจกว้างขวางมารยาทนุ่มนวลอัธยาศัยดีงามจริงๆเปลี่ยนโซ่ทงพิจารณาดูบรรดาเรือที่อยู่เบื้องหน้าเนื่องเพราะอาจเป็นไปได้ว่าหนึ่งในจำนวนนั้นคือเรือโดยสารของแชชิวแกะก็ได้ขณะนี้อาทิตย์อัสดงลงไปแล้วผิวน้ำเหลือแต่แสงแดงเรื่อๆเป็นประกายเรือประมงหาปลาในน้ำขณะนี้ต่างแล่นกลับกันในเสียงแจวที่ดังเอียดอาร์ตยังมีเสียงเพลงของพวกประมงตอบโต้กันเป็นที่คลึกคลื้นลำน้ำแยงสีเขียงในช่วงบูส่วนนี้ไหลเชี่ยวกราดดังเทจากกระบอกยังคดเคี้ยวเลี้ยวรถเรือเมื่อมาถึงที่นี้นับได้ว่ามีอันตรายหวาดเสียวยิ่งนักเรือที่เปลี่ยนโซ่ท้องโดยสารมาเป็นเรือเล็กๆลำหนึ่งผู้โดยสารก็มีเปลี่ยนโซ่ท้องเพียงคนเดียวกระเพื่อมอยู่ในลำน้ำอันปั่นป่วนดูผิวเผินหากเล่นเล่อไปชั่ววูบเรือจะต้องคว่ำเพราะน้ำเชี่ยวเป็นแน่แท้จวบจนกระทั่งผ่านช่วงนี้ไปน้ำจึงได้สงบกว่าเดิมมากหลายเปลี่ยนโซ่ท้องแลเห็นที่เบื้องหน้าไม่มีเรือโดยสารใดๆตนยืนอยู่บนหัวเรือเป็นเวลาครึ่งวันเต็มๆแล้วจึงคิดจะพักผ่อนเช่นกันจึงหันกายเข้าไปในเรือขณะนั้นเองคนถอเรือพันล้องแล้วกล่าวขึ้นจะเอาลูกเต๋าระวังไว้เปลี่ยนโซ่ทงรีบชะโงกหน้าออกจากในเรือเห็นที่หลังคุ้งน้ำเชี่ยวมีเรือเล็กอีกลำหนึ่งพุ่งปราดออกมาเรือเล็กลำนี้สร้างขึ้นจากไผ่เขียวขจีทั้งลำดูแล้วมีความแคล่วคล่องว่องไวยิ่งและยังมีขนาดเล็กกว่าเรือที่เปลี่ยนโซ่ทงโดยสารมาไม่น้อยด้วยบนเรือน้อยลำนั้นมีหน้าต่างอยู่2 บานแต่ปิดมูลี่ไว้แน่นหนาไม่เห็นสภาพภายในแม้แต่เรือนรางพิกลยิ่งกว่านั้นคือบนเรือน้อยถึงกับมีอักษรสีแดงเขียนว่าบูสัวอยู่สะดุดตาจนกำหนดไม่ออกว่ามันเป็นเรือของพวกใดเรือน้อยคล้ายด่างถูกเข็นมาจากบนฝั่งบูสัวพอลงน้ำแล้วแล่นเปป่าไม่เป็นระเบียบพุ่งเข้ามาทางเรือน้อยที่เปลี่ยนโซ่ท้องโดยสารดังไม่มีผู้คัดท้ายก็ป่านเปลี่ยนโซ่ท้องต้องตื่นตกใจยิ่งเนื่องเพราะด้วยพลังฝีมือของเปลี่ยนโซ่ท้องต่อให้เรือล่มไปก็ไม่มีอันตรายน่าหวาดกลัวแต่ถ้าว่าบนเรือน้อยยังมีม้าและเสื้อผ้าหากแม้เรือเกิดชนกันล่มลงไปก็ต้องเป็นเรื่องน่ารังเกียจยิ่งเห็นว่าเรือน้อยของฝ่ายตรงข้ามได้ไหลตามน้ำเชี่ยวกราดก็มาดุดเกาทันหลุดจากแหล่งผู้แจวเรือก็แตกตื่นจนแผดร้องขึ้นเสียงดังสับสนแล้วเปลี่ยนโซ่ท้องจึงตวาดเบาๆสกีปลายเท้าวูบร่างก็มาถึงกราบเรือเปลี่ยนโซ่ท้องตะปบมือชิงถอยยาวมาจากเจ้าของเรือสวัสดมือขวาจี้ถอยยาวปราดเปียงกราบเรือน้อยที่กำลังพุ่งเข้ามาอย่างแม่นยำ
แต่ทว่าทอยาวเพิ่งจะพุ่งออกไปมิทันจะสัมผัสกับเรือฝ่ายตรงข้ามพริบตานั่นเองเรือไม้ไผ่ลำเล็กพลันเชิดหัวขึ้นจากจนน้ำกระจายออกมาเป็นแผ่นผืนใหญ่เปลี่ยนโซ่ทงเนื่องเพราะจดจ่ออยู่กับเรือฝ่ายตรงข้ามมิทันคิดว่ามันจะมีไม้นี้ออกมารับมือน้ำแผ่นผืนใหญ่ที่สาดกระจายเข้ามาซัดใส่เรือจนชุ่มโชกเปลี่ยนโซ่ทงกับเจ้าของเรือต่างถูกน้ำสาดใส่จนเปียกโชกทั้งสองคนที่ประหลาดยิ่งคือถอยยาวเขาเปลี่ยนโซ่ทงเนื่องเพราะเรือของฝ่ายตรงข้ามเชิดหัวขึ้นถึงกับจี้พลาดผิดไปได้อย่างไม่คาดหมายอันตรายที่จะเกิดขึ้นเพราะเรือชนกันถึงกับถูกฝ่ายตรงข้ามคลี่คลายไปอย่างง่ายดายเยี่ยงนี้เองเปลี่ยนโซ่ทงต้องเลิกคิ้วสูงฉันขณะจะละวาดออกไปนั้นพันจุกใจได้คิดจึงกล้ามเกินฝืนไว้คลากลับเห็นบนเรือไผ่ลำน้อยมีเสียงหัวเราะฮ่าๆดังสนั่นฝันไหวขึ้นมาเปลี่ยนโซ่ทงเพ่งมองด้วยโทสะเห็นที่ท้ายเรือลำน้อยมีชายร่างสูงใหญ่ยืนอยู่ผู้หนึ่งชายผู้นั้นสวมหมวกหญ้าปีกกว้างผู้ของปีกหมวกห้อยหนาแน่นจนบดบางใบหน้ามันไปแทบหมดสิ้นแต่ทว่าคราวที่ขาวโปร่งกับเห็นถนัดชัดตาที่แท้เป็นชายชราอายุสูงวัยยิ่งแล้วเปลี่ยนโซ่ทงจึงแค่หัวเราะแล้วกล่าวเสียงกังวานเรือน้อยของท่านแล่นเกะกะไม่เป็นเส้นทางพุ่งน้ำกระจายใส่ผู้คนจนเปียกชุ่มโชกหรือคำขอขมาก็ยังไม่สมควรกล่าวสักประโยคหรือชายชราผู้นั้นเชิดกล่าวใต้ขางขึ้นแล้วหัวเราะฮ่าๆพลางกล่าวว่าหากแม้นท่านไม่ใช้ถอจี้ใส่เรือของเราย่อมไม่กระแทกน้ำสาดใส่ตัวท่านนี่เป็นการแสหาของท่านเองกลับมาตำหนิผู้ใดได้หรือเปลี่ยนโซ่ทงต้องเดือดดาลขึ้นทันทีแต่ทว่าถ้อยร้อยวาจาของฝ่ายทุกข้ามไม่คล้ายเป็นพวกชาวเรืออันหยาบกร้านจึงต้องคลางแคลงสงสัยไปเปลี่ยนโซ่ทงถลึงจ้องมองดูชายชราด้วยโทสะครั้งนี้เนื่องเพราะเรือของทั้งสองฝ่ายใกล้กันอย่างยิ่งโฉมหน้าของชายชราจึงถูกเปลี่ยนโซ่ทงเห็นถนัดชัดตาต้องแตกตื่นจนแทบตะลึงหลานไปเนื่องเพราะเชื่อว่าในช่วงชีวิตยังไม่เคยเห็นคนหลังค่อมที่ทุเรศอัปลักษณ์ถึงป่านนี้เลยสารรูปของฝ่ายตรงข้ามกล่าวได้ว่าขี้ริ้วอัปลักษณ์ถึงขีดสุดจริงๆใบหน้าที่แดงเข้มแต่ผิวแห้งผากราวเปลือกส้มตากแดดตาเหลือกถลนจมูกเบะบานริมฝีปากหนาม้วนขึ้นเห็นเขี้ยวขาวแวววาวทั้งปากนี่ยังพอทำหนาวกลางหลังยังมีโหนกจนค่อมลงมาโหนกที่หลังคล้ายเป็นเนินดินน้อยๆลูกหนึ่งสูงตระหง่านจนขัดตายิ่งร่างของมันสวมเสื้อยาวเป็นต่วนดำระยับดูแลเป็นประกายแวววาวคล้ายมีราคาแพงยิ่งคนผู้นี้มีศักดิ์ศรีใดกันแน่นับเป็นที่ผู้คนต้องคลางแคลงสงสัยจริงๆเปลี่ยนโซ่ทงจับตามองแล้วต้องคำนึงด้วยความสงสัยถูกแล้วเท่าผู้นี้ต้องเป็นบริวารของแชร์ชิวแขกซอเชียจงใจมาหาเรื่องต่อเราเป็นแน่แท้นี่กลับนับว่าบังเอิญยิ่งเปลี่ยนโซ่ทงคิดในใจเรากำลังหาพวกมันอยู่ทีเดียวดังนั้นรีบสั่งให้หยุดเรือแล้วแค่หัวเราะกล่าวไปสหายท่านอย่าได้มาเล่นลวดลายต่อหน้าเราผู้แซ่เปลี่ยนท่านมีเจตนาใดกันแน่บอกออกมาให้กระจ่างแจ้งเสียเลยเป็นภูเขาศาสตราวุธข้าพเจ้าก็จะบุกไปกับท่านโดยไม่หวั่นหวาดชัยชราอัปลักษณ์หัวเราะเฮฮาเสียงก้องแล้วกล่าวว่าเป็นความจริงเหรอนับว่าไม่เสียทีที่ถูกยกเป็นใต้เฮียบเปลี่ยนโซ่ทงงอนมูบจึงร้องไปสหายท่านเป็นใครหรือว่าเพิ่งกล่าวถึงตอนนี้แลเห็นชายชาผู้นั้นเน้นเสียงก้องกังวานขึ้นเรื่องระหว่างเราสองไม่อาจจะให้บุคคลนอกได้ยินด้วยกล่าวจบคำถอยยาวที่มือพลันจี้มาที่ยางเรือที่เปลี่ยนโซ่ทงโดยสารปากยางหัวเราะคิกคักใช้สำเนียงเสียงฉวนกล่าวขึ้นว่าเจ้าลูกเต๋าลงไปแช่น้ำเล่นให้เย็นเสียก่อนเถิดถอพุ่งห่างจากเรืออีกหลายเชี่ยแต่คนถอเรือก็ไม่อาจที่ยืนหยัดอยู่ได้แล้วคล้ายมีพลังอันหนักหน่วงกระแทกใส่เข้าร่างมันจนล่วงลงไปในลำน้ำ